ครับเราก็มาอยู่กันนอกสถานที่แล้วนะครับคุณวาวค่ะ ถ้าวาวอยากจะดูดิจิทัลทีวีบนมือถือ IQ 5.8 DTV ตัวนี้จะต้องทำยังไงคะคุณเบนซ์ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลยครับ แค่ดึงเสาอากาศออกมา แล้วเลือกไปที่แอป DTV ถ้าใช้งานครั้งแรกให้กดถัดไปเพื่อค้นหาสัญญาณก่อน จากนั้นรอสักพักก็สามารถรับชมรายการเด็ดๆได้แล้วครับจะเอาไปดูแถวบ้านวาวอย่างเงี้ยจะดูได้ไหมคะคุณเบนซ์ก็ดูได้ครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดสงสัยก็ลองเข้าไปดูได้ที่เว็บของกสทช.ก่อนได้เบื้องต้นเมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วสามารถเลือกพื้นที่ที่ต้องการตรวจสอบได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอำเภอหรือตำบลเลือกเสร็จแล้วระบบก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์พื้นที่การครอบคลุมของสัญญาณดิจิทัลทีวีครับหรือว่าถ้าเกิดคุณวาวใช้ตัวมือถือที่เป็นตัว Android นะครับก็ดาวน์โหลดได้เลยทาง Play Store นะครับแอปชื่อว่า DTV Service Areaวิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับแค่เข้าไปที่แอป DTV Service Area แล้วเลือกค้นหาจากนั้นใส่พื้นที่ที่ต้องการตรวจสอบตัวแอปจะแสดงผลว่าพื้นที่นั้นอยู่ห่างจากเสาส่งสัญญาณดิจิทัลทีวีเท่าไหร่ทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของพื้นที่ด้วยนะครับ